วันนี้จะมาพาชมที่คอนซานูเทอรี่เป็นสวนดอกไม้นะคะแต่ตอนนี้เขาจำลองมาเป็นธีมของเป็นหน้าหนาวนะคะเนี่ยมันจะมีต้นคริสต์มาสแต่เขาไม่เรียกว่าคริสต์มาสนะคะที่นี่เนี่ยค่ะจะมีตึกเนี่ยนะคะเนี่ยเวลาเราขับรถผ่านที่ซินซินิตี้นะคะเราจะเห็นในตึกเนี่ยนะคะเนี่ยทำสวยงามจริงเลยค่ะทีแรกนึกว่าจะไม่มีอะไรให้ดูเนี่ยมีรถไฟมีสถานีรถไฟด้วยนะคะต้นคริสต์มาสเขามาประดับไว้ก็สวยเลยนะคะเนี่ย